อยากเล่นน้ำตกก็ไม่บอกเอ้ามันไม่ลึกนะนี่หมายังไปได้เลยดูมันเดินชิวมากเลยอ่ะโอ้ยแสดงว่ามันเดินบ่อยนะเนี่ยดูอะไรวะ